วกคุณคงงงกันสินะครับ ผมมานอนที่ริมชายหาดที่นี่ได้อย่างไร ผมเพิ่งโดนแฟนบอกเลิกเมื่อคืนมาครับ ผมเลยดื่มเมาตั้งแต่เมื่อคืน จนตอนนี้ กว่าจะรู้ตัว ก็เช้าตรู่แล้ว แล้วผมก็ได้ลืมตาขึ้นมา แล้วได้มองไปรอบๆ ผมได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมชายหาด ถึงตอนนั้นผมตามัวก็ตามสิ่งที่ผมเห็นเธอผมยาว แถมยังยิ้มสวย แต่พอสักพักเธอก็หายไป จนวันต่อมา ผมก็ไปริมชายหาดที่นั่นอีก เช่นเคยเวลาเดิม เพื่อจะรอเธอ ซึ่งวันนั้นเธอก็ไม่มา ผมก็แปลกใจทำไมเธอไม่มาจนถึงวันนี้ ถ้าเธอไม่มา ผมคงตัดใจ ที่ไม่เจอเธออีกแล้ว ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้ ใช่ ที่นี่มันสกปรกผมต้องทำอะไรสักอย่าง ตั้งแต่วันนั้นผมก็เริ่มไปเก็บขยะจนชายหาดทะเลเริ่มกลับมาสะอาดอีกรอบ แต่พอวันหนึ่ง ผมกำลังเก็บขยะอยู่ มีมือของผู้หญิงคนหนึ่งหยิบขยะชิ้นเดียวกับผม พอผมลุกขึ้นเงยหน้าขึ้น ผมถึงรู้ เธอกลับมาแล้ว